ก็ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี้นะครับเชนซอว์แมนก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่ามกลางกระแสทั้งคนรักคนชังผมว่าออกไปทางชังมากกว่าไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ชอบตอนจบแบบนี้ของเชนซอว์แมนเลยนะครับถึงแม้ว่าก่อนที่จะทำคลิปนี้เนี่ยผมได้ไปทำการอ่านเชนซอว์แมนใหม่ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะยันตอนจบแบบรวดเดียวเลยนะครับทำให้ผมเนี่ยพอจะมองเห็นอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นละนะครับแล้วก็พอจะมองเห็นว่าจางฟูจิโมโตะเนี่ยเหมือนแกจงใจจะจบแบบนี้อยู่แล้วด้วยจากฟอร์ชาโดต่างๆนานาที่เคยให้มาซึ่งตอนอ่านเป็นรายสัปดาห์เนี่ยเราไม่เก็ตเลยเพราะโลกมันเละเทะเกินกว่าที่จะเยียวยาได้แล้วครับเพราะฉะนั้นผลการในการสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นตอนจบที่ตอบโจทย์แล้วแหละแต่สิ่งที่ตามมาหลังจากตอนจบแบบนี้เนี่ยมันก็คือปมปริศนามากมายที่อาจารย์ฟูจิโมโตะแกได้ทิ้งไว้ในเรื่องนี้นั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นปมเล็กปมใหญ่โอ้บางปมเราก็แบบไม่รู้ก็ไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกแต่บางปมเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยไอ้ปมใหญ่ขนาดนี้อาจารย์จะทิ้งไว้จริงๆเหรอเมินเฉยมันอย่างนี้จริงๆเหรอด้วยความที่ว่าผมเนี่ยชื่นชอบเรื่องเชนซอว์แมนเป็นอย่างมากนะครับค่อนข้างที่จะหลงไหลไปกับโลกของเชนซอว์แมนผมก็อยากที่จะนำปมปริศนาทั้งหมดที่ไม่ได้รับการเปิดเผยหรือว่าไม่มีการเฉลยออกมาผมทำการรวบรวมมาพูดคุยกับทุกคนแล้วว่ามันมีปมอะไรบ้างเชิญรับชมได้เลยครับก็อย่างที่บอกไปตอนอินโทรเมื่อกี้นะครับว่าผมเนี่ยอ่านเชนซอว์แมนพาร์ท 1ยันจบแล้วก็อ่านพาร์ท 2ยันจบบอกตามตรงว่าฟีลลิ่งของพาร์ทที่2เนี่ยอ่านเป็นรายสัปดาห์ที่รอเป็นตอนต่อตอนกับอ่านรวดเดียวเลยเนี่ยฟีลลิ่งไม่เหมือนกันเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับอย่างกับคนละเรื่องทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่ตามแต่รายสัปดาห์นะผมอยากจะให้ไปซื้อเล่มมาอ่านกันมากคุณจะเก็ตได้ว่าฟีลมันไม่เหมือนกันอย่างแรงรายสัปดาห์เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันมีการหมกเม็ดต่างๆนานาเฮ้ยมันมีความแบบพีคตอนจบพีคตอนจบนะครับแล้วก็ปล่อยเราค้างตึงนะเป็นเวลาแบบ1สัปดาห์หรืออาจจะ2สัปดาห์ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณอ่านรวดเดียวปื๊ดเลยเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่ามึงทำเฮี้ยเลยเนี่ย มันจะเป็นฟีลลิ่งแบบเนี้ยเยอะมากๆนะครับเพราะว่าเราอ่านต่อกันไงรู้สึกว่าเฮ้ยตอนจบแบบคลิปแฮงเกอร์แบบนี้มันพีคมากแต่พอเราได้อ่านแบบต่อเนื่องเลยอ่ะเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันจงใจจบแบบกลส้นตีนอ่ะแล้วการจบแบบเนี้ยมันดันทิ้งแผลไว้ให้กับเรื่องราวอ่ะเยอะมากๆอย่างเช่นในกรณีของปีศาจไฟเนี่ยที่แบบตอนโผล่มานะโคตรตื่นเต้นเลยจบตอนปุ๊บเราลืมไปแล้วนะครับว่าปีศาจไฟโผล่มาเราไปโฟกัสเนื้อเรื่องต่อจากนั้นเฉยเลยนะอันนี้ในกรณีที่อ่านรายสัปดาห์แต่ถ้าเกิดว่าคุณอ่านเป็นเล่มเนี่ยคุณยังสามารถกลับมาโฟกัสกับมันได้อยู่ว่าแบบเฮ้ยตะกี้ปีศาจไฟโผล่มาให้เดนจิเลือกอะไรก็ไม่รู้แล้วมันก็จากไปแล้วมันไปไหนวะเปิดกลับมาดูมันถ่ายไปจริงแล้วอยู่ๆเรื่องก็ดำเนินต่อเลยอะไรวะเนี่ยกูงงไปหมดเละเทะความรู้สึกคือไม่เหมือนกันเลยแม่งมีปมอีกหลายปมมากๆนะครับที่เขาพูดถึงมาก่อนเกินมาก่อนและเขาก็ลืมเล่าไปเลยจริงๆที่ผมเอามาวันนี้มันได้20ข้อก็จริงแต่ผมไม่มั่นใจว่ามันยังมีมากกว่านี้อีกหรือเปล่าหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยมีปมอะไรที่มากกว่าที่ผมมาในคลิปเนี้ยก็พิมพ์กันมาได้เลยนะครับหรือว่าปมที่ผมพูดมาในคลิปนี้เนี่ยมันได้รับการเฉลยไปแล้วแต่ผมอ่านพลาดไปอันนี้เพื่อนๆก็สามารถช่วยผมแก้ความเข้าใจผิดได้เช่นกันนะครับโอเคถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับข้อที่1นะครับมาจากพาร์ทแรกนั่นก็คือพลังที่แท้จริงของมาคิมะคือพลังอะไรกันแน่พลังควบคุมพลังปั้งอะไรเงี้ยพวกเราน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วแต่ว่าคุณจำตอนแรกได้ไหมที่ต้องพานักโทษมาที่ศาลานะครับแล้วให้นักโทษเนี่ยชื่อคนที่ต้องฆ่านะครับแล้วจะเป็นการแลกชีวิตนักโทษกับเป้าหมายพลังตอนนั้นที่มาคิมะมันโชว์ท่าเนี่ยมันคือพลังอะไรกันแน่นะครับไม่มีขยายความเพิ่มเติมเลยนะแล้วพลังนั้นทำไมมันถึงไม่สามารถฆ่าสวาตาริหรือคาตานะแมนได้นะครับส่วนตัวของคาตานะแมนเนี่ยผมไม่แปลกใจ1คือเพราะมันไม่มีชื่อ2มันเป็นอมตะแต่กับสวาตาริอีหนูที่ใช้งูขาวเนี่ยนะครับทำไมมาคิมะถึงไม่สามารถจัดการมันได้ตั้งแต่ตอนนั้นอันนี้คือข้อสงสัยของผมในข้อแรกซึ่งต่อไปเนี่ยก็จะเป็นทฤษฎีของผมแล้วกันนะว่าทำไมนะครับผมคิดว่ามันเป็นพอดโพในเนื้อเรื่องตอนแรกๆเนี่ยจะมีการบอกว่าสวาตาริเนี่ยเป็นคนที่ทำสัญญากับปีศาจปืนเอาปืนมาแจกจ่ายให้กับพวกแก๊งยากุซ่าทำให้พวกแก๊งยากุซ่าเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับลูกน้องของพวกปีศาจปืนไปด้วยแล้วก็ทำให้ตัวของคาตานะแมนเนี่ยกลายเป็นคาตานะแมนนะครับ
คือนึกออกไหมว่าตอนแรกคาตานะแมนมันก็เป็นแค่ลานของยากุซ่าธรรมดาแต่พอเจอซาวาตาริเนี่ยด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้ซาวาตารินะครับทำให้หลานของยากุซ่าเนี่ยกลายเป็นคาตานะแมนในช่วงต้นเนี่ยมันก็เลยดูเมคเซนส์นะที่ว่าทำไมมาคิมะถึงไม่สามารถกำจัดซาวาตาริได้นะครับแต่กลายว่าประมาณเล่ม8เล่ม9เนี่ยจะมีการเฉลยว่าปีศาจปืนนะครับโดนกำจัดไปแล้วตั้งแต่ก่อนเริ่มเรื่องอีกประมาณนั้นนะครับทำให้ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนของปีศาจปืนเนี่ยก็กระจายไปอยู่ตามแบบพวกประเทศมหาอำนาจเนาะอเมริกาส่วนหนึ่งโซเวียตส่วนหนึ่งนู่นนี่ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับทำให้จริงๆแล้วเนี่ยไอแผนซาวาตาริที่บอกกันตอนแรกเนี่ยว่าซาวาตาริทำสัญญากับปีศาจปืนและแจกปืนให้กับยากุซ่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผิดนะครับจริงๆแล้วซาวาตาริมันไม่ได้ทำสัญญาปีศาจปืนแต่ซาวาตาริมันแค่เอาปืนมาจากพวกแบบโลกใต้ดินต่างๆนานานะครับแล้วทำทรงเป็นว่าได้ของมาจากปีศาจปืนแล้วแจกให้กับแก๊งยากุซ่านั่นเท่ากับว่าซาวาตาริมันก็แค่คนธรรมดาหรือเปล่าแล้วทำไมมาคิมะถึงจัดการไม่ได้อันนี้ก็เป็นข้อสงสัยแรกของผมแล้วกันถ้าเกิดว่าคุณสามารถแก้ต่างให้มันได้ก็ลองแก้ต่างดูนะครับผมรู้สึกว่าแม่งขัดขากันเองมากช่วงต้นบอกว่าปีศาจปืนยังอยู่ทุกอย่างก็เลยดูเมคเซนส์ว่าทำไมซาวาตาริถึงสามารถทำคาตานะแมนให้กลายเป็นคาตานะแมนได้เนี่ยหรอไหมแต่พอช่วงหลังมาเฉลยว่าปีศาจปืนโดนล้มไปตั้งนานแล้วในเรื่องช่วงต้นน่ะไม่เกี่ยวอะไรปีศาจปืนเลยคนทำกันเองทั้งนั้นอะไรประมาณนี้นึกออกปะหรือถ้าจะบอกว่ามีปีศาจตนอื่นอยู่เบื้องหลังของการกระทำครั้งนี้มันคือปีศาจอะไรล่ะไม่เล่าเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับแล้วเรื่องราวของซาวาตาริก็หายไปเลยตั้งแต่ที่มันโดนงูแดกในเล่ม5จบก็เลยมาสู่ข้อที่2นะครับข้อที่2ก็คือซาวาตาริเป็นใครกันแน่อย่างที่ผมบอกในข้อ1เลยตอนแรกเข้าใจว่าอ๋ออีเนี่ยที่มันมีพลังพิเศษเยอะแยะมีปีศาจงูที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็เป็นคนที่ทำให้หลานของยากุซ่าธรรมดาเนี่ยกลายเป็นคาตานะแมนซึ่งไฮบริดหรือว่าอาวุธเนี่ยไม่ใช่อะไรที่สามารถทำกันได้ง่ายๆนึกออกไหมครับทั้งโลกเนี่ยมีไฮบริดแค่10 กว่าตัวเท่านั้นเองแล้ววิธีการที่จะทำให้คนธรรมดากลายเป็นไฮบริดอย่างนั้นอ่ะมันต้องเป็นวิธีที่แบบยากมากๆหรือว่าอะไรที่เป็นเงื่อนไขเฉพาะเจาะจงอ่ะนึกออกไหมแล้วซาวาตาริมันทำให้หลานของยากุซ่าคนนั้นกลายเป็นคาตานะแมนได้ยังไงครับเรื่องนี้เนี่ยมันออกมาจากปากคาตานะแมนเองเลยนะว่าตัวมันเองเนี่ยก็โดนซาวาตาริทำมาหลายๆอย่างมากๆเหมือนกันจนสุดท้ายก็กลายเป็นร่างแบบนี้ร่างอมตะแบบนี้เห็นไหมว่าซาวาตาริแม่งดูเจ๋งมากมันดูแบบลึกลับเอาปืนมาให้ยากุซ่าสร้างคาตานะแมนขึ้นมาแต่สุดท้ายโดนงูแดกแบบควายนะครับแล้วเรื่องก็ไม่เฉลยอีกเลยว่าเฉลยอีนี่เป็นใครกันแน่ถ้าใครรู้ก็บอกหน่อยละกัน3นะครับโคเบนิทำสัญญากับปีศาจอะไรมันเกี่ยวข้องกับการที่เธอเนี่ยเคลื่อนไหวได้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำหรือไม่เพราะว่าตัวละครอื่นๆในเรื่องเนี่ยมักจะทำสัญญากับปีศาจจิ้งจอกใช่ไหมแต่ว่าจิ้งจอกเนี่ยมันชอบผู้ชายนะเพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยได้ทำสัญญากับจิ้งจอกเท่าไหร่แต่ปัญหาก็คือถ้าอย่างนั้นเธอทำสัญญากับปีศาจอะไรวะที่เป็นของทางการนึกออกไหมแต่เรื่องก็ไม่ได้บอกเลยไม่แน่ใจว่าความสามารถด้านกายภาพของเธอที่สามารถต่อสู้กับงูของซาวาตาริได้ขนาดนั้นเนี่ยสรุปแล้วมันเกี่ยวข้องกับปีศาจที่เธอทำสัญญาหรือเปล่าหรือมันเป็นพลังกายภาพล้วนๆของเธอกันแน่นะครับอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันยันจบเรื่องก็ไม่มีเฉลยเนาะข้อที่4ครับบอมเป็นพรรคพวกของปีศาจปืนได้ยังไงตั้งแต่เมื่อไหร่และตอนไหนเรื่องนี้เนี่ยจะถูกพูดถึงในตอนที่บีมพาเดนจิมารักษาตัวที่หน่วยพิเศษ2ใช่ไหมหลังจากที่เลเซ่เนี่ยได้กัดลิ้นของเดนจิไปแล้วนะครับแล้วทีเนี้ยบีมก็มีการบอกว่าบอมกำลังมาบอมเป็นพวกพรรคพวกของปีศาจปืนกำลังมาที่นี่อะไรแบบเนี้ยนะครับพออาคิได้ยินคำว่าพรรคพวกปีศาจปืนอาคิแม่งเลยแบบเฮ้ยมึงรู้ได้ยังไงเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยคือทริกเกอร์คำพูดนี้ทันทีนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีการพูดเสริมเติมแต่งอีกแล้วนะครับว่าการที่บอมเนี่ยมันเป็นเพื่อนกับปีศาจปืนหรือว่าเป็นพรรคพวกเดียวกับปีศาจปืนเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงกับเนื้อเรื่องนะครับแล้วมันไปเป็นตอนไหนพวกอาวุธเนี่ยเราไม่เคยเห็นร่างปีศาจของมันเลยจริงๆนะครับยกเว้นร่างที่รวมร่างกับมนุษย์ไปแล้วนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยนึกไม่ออกคือยกเว้นเชนซอว์แมนตัวเดียวไหมที่มันมีร่างโปรจิตะแบบเพียวๆที่เป็นร่างปีศาจเลยจริงๆมันก็เป็นปมที่น่าสนใจนะแต่ก็ไม่ได้น่าประหลาดใจขนาดนั้นเพราะว่าระเบิดกับปืนมันก็เป็นของคู่กันเนอะมันก็เป็นสหายกันเป็นเพื่อนกันก็ไม่แปลกเท่าไหร่แต่แค่อยากรู้ว่าอุตส่าห์พูดมาแล้วทำไมต้องกักด้วยวะก็พูดต่อเดี๋ยวคืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอยากรู้นิดนึงไม่รู้ก็ไม่เป็นไรต่อมาครับข้อ5ครับจากปากของปีศาจเทวดานะครับจะมีการบอกว่า
เขาเนี่ยไปถามพวกมนุษย์ปีศาจนะครับในหน่วยพิเศษ4มาหมดแล้วทุกคนเนี่ยบอกว่าจำเรื่องที่ตัวเองเนี่ยอยู่ในนรกไม่ได้เลยแต่มีเสียงเดียวที่จำได้นะครับนั่นก็คือเสียงสตาร์ทของเลื่อยยนต์เสียงสตาร์ทเลื่อยยนต์ของเชนซอว์แมนนั่นแหละก็ไม่มีการขยายเพิ่มเติมอีกเลยนะครับว่าสรุปแล้วมันยังไงกันแน่ทำไมหน่วยพิเศษ4ทุกคนถึงจำเสียงเลื่อยยนต์ได้ทางที่จำเรื่องอื่นไม่ได้เลยเกิดก่อนว่าเขาบอกว่าปีศาจในเรื่องเชนซอว์แมนเนี่ยนะครับจะมีการเกิดใหม่ได้เรื่อยๆนะถ้าตายบนโลกก็จะไปเกิดใหม่ที่นรกถ้าตายที่นรกก็จะวนกลับมาเกิดใหม่บนโลกนะครับตราบใดที่ชื่อของความกลัวนั้นยังมีคนกลัวมันอยู่ปีศาจเหล่านั้นก็จะไม่มีวันหายไปนะครับก็จะวนเกิดใหม่อยู่อย่างเงี้ยแต่ความทรงจำเดิมเนี่ยจะหายไปหมดแล้วเหมือนกับว่าเป็นคนละตัวกันเนอะไหมแต่มีอย่างที่จำได้นั่นคือเสียงการสตาร์ทของเลื่อยยนต์นั่นแปลว่าเชนซอว์แมนเป็นคนฆ่าพวกเขาหรือเปล่าแล้วถ้าเชนซอว์แมนฆ่าจริงทำไมเชนซอว์แมนไม่กินเข้าไปไม่รู้เกิดใหม่เลยยังจำเสียงเลื่อยยนต์ได้เนี่ยมันมีความหมายกับเนื้อเรื่องไหมไม่รู้ครับเพราะว่าไม่มีการบอกอะไรเพิ่มเติมแล้วนิ่งเลยนิ่งสนิทเหมือนลืมไปแล้วได้ซ้ำว่ามีการพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาตอนแรกนึกว่าจะมาเฉลยในพาร์ท2ไม่มีครับไม่มีเลยคาใจว่าคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ยข้อที่6นะครับนั่นก็คือปีศาจแห่งความมืดเจ้าหัวใจของเชนซอว์แมนไปทำอะไรแล้วทำไมปีศาจแห่งความมืดถึงยอมแพ้ง่ายจังเพราะพลาดแค่ครั้งเดียวมันไม่ให้ใครมาตามล่าหัวใจเชนซอว์แมนอีกเลยตลอดทั้งเรื่องคือเป็นที่รู้กันดีแหละว่าหัวใจของเลื่อยยนต์หรือว่าหัวใจของเชนซอว์แมนเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่ล้ำค่ามากๆแม้จะเป็นปีศาจที่โคตรกระจอกที่สุดเนี่ยได้ไปก็ตามปีศาจตอนนั้นก็จะเก่งขึ้นแบบผิดหูผิดตานี่เป็นคำพูดของตัวละครในเรื่องนะจำไม่ได้ใครพูดแล้วปีศาจในความมืดถ้าได้หัวใจเชนซอว์แมนไปแล้วก็ตัวของเขานั้นอาจจะไร้เทียมทานยิ่งกว่าความตายก็ได้ไม่รู้เพราะอะไรนะครับโอเคแหละการที่เขาอยากได้หัวใจของเลื่อยยนต์เนี่ยอาจจะไม่แปลกเท่าไหร่ปีศาจในความมืดที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งกว่าปีศาจปืนนับ10นับ100เท่าเนี่ยก็ยังอยากได้แปลว่าหัวใจของเลื่อยยนต์เนี่ยมันไม่เหมือนกับคนอื่นจริงๆนะอาจจะแปลว่าแม้ว่าจะเป็นปีศาจที่แข็งแกร่งก็ไม่ได้หมายความว่าหัวใจมันจะสามารถมอบพลังให้กันได้หรือเปล่านะครับเพราะไม่อย่างนั้นทุกคนคงไม่มุ่งมาที่เลื่อยยนต์อย่างเดียวนึกออกไหมผมคิดอย่างนั้นนะแต่คำถามสำคัญก็คือทำไมมึงยอมง่ายจังวะเพราะพลาดครั้งเดียวเพราะมาคิมะส่งพวกเดนจิกลับไปหลังจากนั้นปีศาจความมืดไม่มีการวางแผนอะไรอีกเลยเพื่อที่จะนำเดนจิกลับมานรกเลยเหรอหรือแม้แต่ตอนเดนจิกลับมานรกแบบไม่ได้เต็มใจเนี่ยนะครับในพาร์ทที่2เนี่ยทำไมปีศาจความมืดถึงไม่มาเอาหัวใจเชนซอว์แมนแล้วไม่รู้เพราะเรารู้จักปีศาจความมืดน้อยมากรู้แค่ว่ามันออกมาเนี่ยมันเท่เหลือเกินเท่บาดใจเลยนะแม่งมีนักบินอวกาศครึ่งตัวมารับอย่างเงี้ยโหโคตรหล่ออะแต่แล้วไงอะอย่างอื่นกูไม่รู้จักมันเลยอะเรียกได้ว่าอีกหนึ่งปริศนาสำคัญเลยแล้วกันนะที่ผมมองว่าแบบแปลกมากเลยอะทำไมถึงไม่อยากได้แล้วหรือจะบอกนะว่าปีศาจความมืดเจอพลังที่ดีกว่านี้แล้วหรือปีศาจแห่งความมืดค้นพบแล้วว่ากูเก่งพอแล้วสงสัยต่อไปแล้วกันเราต่อไปนะครับข้อที่7นะครับทำไมตัวของเชนซอว์แมนถึงต้องทำการช่วยเหลือทุกคนที่ร้องขอความช่วยเหลือด้วยแล้วหลังจากทำการช่วยเหลือเสร็จแล้วเนี่ยทำไมถึงต้องฆ่าคนที่ช่วยเหลือด้วยทำไปเพื่ออะไรอย่างนี้มึงจะกลายเป็นฮีโร่ของนรกจริงๆเหรอนะครับคือต้องบอกงี้ว่าเชนซอว์แมนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นฮีโร่ของนรกนะครับเพราะว่าไม่ว่าใครจะขอความช่วยเหลือเนี่ยเขาจะมาช่วยทั้งหมดนะครับแบบช่วยด้วยเชนซอว์แมนช่วยด้วยมาเลยเชนซอว์แมนมาเลยนะครับแล้วก็จะฆ่าเป้าหมายของคนที่แบบจะจัดการเราก่อนนะปึ้งฆ่าเสร็จปุ๊บมันก็จะมาฆ่าคนที่ร้องขอความช่วยเหลือต่อ เพื่ออะไรวะทำอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าโปรจิตะไม่มีสตินะเว้ยแต่จริงๆแล้วเชนซอว์แมนในร่างโปรจิตะเนี่ยมันมีสตินะมันมีสติถึงขนาดที่ว่าคุยกับมาคิมะได้อะในเรื่อง11อะจำได้ไหมล่ะที่ถามมาคิมะว่าคุณมาคิมะถ้าเกิดว่าโลกที่คุณมาคิมะต้องการเนี่ยมันจะมีหนังห่วยๆไหมมาคิมะก็บอกว่าก็ต้องไม่มีหนังห่วยๆอยู่แล้วนะครับการกระทำในพาร์ท1เนี่ยอาจจะดูว่ามันบ้ามันคลั่งมันไร้สตินะแต่ถ้าเราตั้งใจอ่านในพาร์ท2ดีๆเนี่ยเราเจอเลยว่าเชนซอว์แมนเนี่ยมันดูมีสติมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยเอาแบบอย่างเช่นนี่ก็แหละตอนที่กินปีศาจหิมะเข้าไปหรือว่ากินปีศาจความขมป่ะแล้วให้เดนจิคายออกมาตอนที่อยู่ในมิติของปีศาจชราจำได้ไหมแล้วทำให้เดนจินึกถึงหิมะนึกถึงอาคิแล้วก็พาวเวอร์ตอนที่จะไปเยี่ยมหลุมศพของครอบครัวอาคิแล้วก็รู้สึกถึงความขมของกาแฟที่เคยกินจำได้ปะนั่นแหละคือเชนซอว์แมนมันตั้งใจกินเพื่อคายออกมานะครับเพื่อให้เดนจิได้จำเรื่องราวเหล่านี้ได้เห็นไหมจริงๆเชนซอว์แมนมันฉลาดถ้าอย่างนั้น ทำไม what the fuck ทำไมถึงต้องฆ่าทั้งคนที่รังแกเหยื่อ
แล้วก็เหยื่อที่ร้องขอความช่วยเหลือจากตัวเองไม่รู้ช่างแม่งทั้งที่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับความฝันของเขาเลยนะเพราะว่าความฝันของเชนซอว์แมนเนี่ยนั่นก็คือการที่ได้รับการกอดจากใครสักคนซึ่งเขาก็ได้รับเติมเต็มจากตอนที่เป็นร่างโปจิตะไปแล้วนะครับในทุกๆวันที่นอนกับเดนจิตอน231ก็ได้กอดกับเดนจิในร่างที่เป็นเชนซอว์แมนซะด้วยไม่รู้ดูไม่ค่อยเมคเซนส์เท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้มีการเฉลยเพิ่มเติมด้วยนะครับในจุดนี้นะข้อนี้ผมว่าน่าจะมีหลายคนอยากรู้นะครับรวมถึงผมด้วยผมว่ามันเป็นปมใหญ่ของเรื่องอยู่นะนั่นก็คือทำไมเชนซอว์แมนถึงมีพลังในการลบตัวตนของปีศาจได้ด้วยการกินมันเป็นอะไรที่แบบโคตรโกงเลยนะอย่างที่บอกนะถ้าเกิดว่ายังมีชื่อเป็นความกลัวอยู่เนี่ยนะยังมีคนกลัวชื่อนี้อยู่เนี่ยปีศาจมันก็จะเกิดขึ้นมาได้แปลว่าถ้าเกิดเราลบชื่อมันทิ้งทำให้ไม่มีใครจำชื่อนั้นได้เลยเนี่ยความกลัวก็จะไม่เกิดขึ้นพอความกลัวไม่เกิดขึ้นก็เท่ากับปีศาจก็จะไม่มีตัวตนด้วยแม้ว่าจะเป็นปีศาจที่เก่งขนาดไหนก็ไม่มีแต่เชนซอว์แมนมีแล้วทำไมถึงต้องเป็นเชนซอว์แมนที่มียันตอนจบก็ไม่เฉลยอยู่ดีถ้าจะคิดได้แบบถูรูถูกกังเลยนะก็คือมันแค่บังเอิญมีเฉยๆจะเอาแบบนี้เลยก็ได้มันก็แค่บังเอิญมีก็เหมือนกับนกที่เกิดมาทำไมมีปีกทำไมเราเกิดมาเรามี2 ขาอะไรอย่างงี้ป่ะไม่รู้กูยกตัวอย่างมั่วเอาเป็นว่าเชนซอว์แมนเกิดมากูมีความสามารถนี้ตั้งแต่แรกอะไร แต่นั่นแหละคือจริงๆก็อยากได้คำเฉลยที่มันดีกว่านี้นะพอรู้สึกว่ามันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากแล้วใครๆต่างก็อยากได้แบบอยากได้เชนซอว์แมนเป็นลูกน้องอะไรเงี้ยปล่อยทิ้งไว้นั่นก็คือข้อ8ของเราต่อไปครับข้อ9จริงๆแล้วนะครับไฮบริดเนี่ยไม่ใช่ชื่อ Official ของการเรียกพวกอาวุธเราจะชอบติดปากนะว่าเป็นไฮบริดแบบเชนซอว์แมนแบบกวางซีแบบเลเซ่อย่างเงี้ยพวกนี้เรียกว่าไฮบริดเนาะแต่จริงๆแล้วชื่อไฮบริดเนี่ยเป็นชื่อที่แฟนๆเรียกกันเองมันไม่ใช่ชื่อ Official นะครับชื่อ Official เนี่ยเขาจะเรียกไอ้สิ่งเหล่านี้ว่าอาวุธผมก็ยังมีข้อสงสัยมากกว่านี้อีกนะนั่นก็คือแล้วถ้าเกิดเรียกว่าอาวุธเนี่ยทำไมปีศาจปืนถึงไม่เป็นอาวุธทำไมปีศาจปืนถึงเป็นปีศาจตัวใหญ่เนื่องไหมมีทั้งดาบมีทั้งคาตานะแยกช่องกันอีกนะแต่นั่นไม่ใช่คำถามก็คือไอ้พวกอาวุธเนี่ยทั้งที่โดนกินไปแล้วแต่ชื่อของมันยังอยู่เป็นเพราะอะไรคืออันเนี้ยมาคิมะเป็นคนบอกเองนะครับน่าจะในเล่ม10นะว่าไอ้พวกอาวุธเหล่านี้หรือว่าไฮบริดเนี่ยมันเคยทำการต่อสู้กับเชนซอว์แมนไปแล้วร่วมกันกับพวกจัตุรอาชาหรือว่าเขาเรียกว่าพวกอัศวินแล้วพอทำการต่อสู้กันแล้วเนี่ยชื่อที่เป็นชื่อเอาไว้เรียกอาวุธเนี่ยมันโดนเชนซอว์แมนกินไปเว้ยก็คือจริงๆมันอาจจะชื่อไฮบริดก็ได้แต่ชื่อไฮบริดเนี้ยโดนเชนซอว์แมนกินเข้าไปนึกออกไหมมันก็เลยไม่มีชื่อก็เลยถูกเรียกว่าอาวุธพอจะเก็ตกันไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไม่ควรหายแค่ชื่อไงมันควรจะหายทั้งตัวตนของพวกอาวุธเหล่านี้ไปด้วยเพราะฉะนั้นมาคิมะก็เลยสงสัยว่ามันเป็นเพราะอะไรหรืออาจจะไม่ใช่มาคิมะสงสัยหรอกกูเนี่ยแหละสงสัยเองหรืออาวุธพวกนี้มันเป็นตัวตนที่พิเศษนะครับเพราะมันจะเป็นปีศาจก็ไม่ใช่เป็นอาวุธก็ไม่ใช่เป็นคนก็ไม่ใช่อะไรเลยทั้งนั้นนะครับแถมแม่งมีความเป็นอมตะอีกทั้งในเลือดซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมากๆนะครับแต่ก็แน่นอนครับเหมือนข้ออื่นไม่มีคำเฉลยให้เราเหมือนเดิมต่อไปครับข้อที่10นะครับใครเป็นคนฆ่าปีศาจควบคุมก่อนที่จะกลับมาเกิดกลายเป็นนายูตะอันนี้ก็เป็นข้อที่แบบน่าสงสัยมากอย่างที่บอกไปนะว่าปีศาจเนี่ยเมื่อมันตายที่บนโลกมันก็จะกลับไปเกิดที่นรกแล้วเมื่อมันตายที่นรกก็จะกลับมาเกิดบนโลกนะมาคิมะเนี่ยได้ถูกเดนจิฆ่าตายไปแล้วนะครับด้วยการเอาเนื้อมากินนะครับจนทำให้ปีศาจควบคุมเนี่ยน่าจะไปเกิดใหม่ที่นรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่ๆเนี่ยปีศาจควบคุมตนใหม่ก็มาอยู่ที่จีนแล้วก็ถูกคิชิเบะนำมาจากจีนมาให้เดนจิเลี้ยงที่ญี่ปุ่นนะครับโดยปีศาจควบคุมตอนนั้นชื่อว่านายูตะและเนี่ยคำถามผมก็คือใครเป็นคนฆ่าปีศาจควบคุมที่อยู่ในนรกวะโอเคผมมีข้อสันนิษฐานของผมอยู่นั่นก็คือปีศาจความมืดเพราะอะไรถึงคิดอย่างนั้นนั่นก็เป็นเพราะว่าไอ้มาคิมะหรือปีศาจควบคุมเนี่ยมันไปทำการขัดขวางแผนการของปีศาจความมืดที่จะได้หัวใจของเลื่อยยนต์ไงมันก็เลยอาจจะเป็นไปได้สูงนะที่ผมคิดนะว่าจะเป็นปีศาจความมืดเองนี่แหละนะครับที่ไปปราบเจ้าตัวปีศาจควบคุมเพราะหมั่นไส้เล่นๆเป็นไปได้ไหมคุณว่านั่นแหละเรื่องไม่ได้มีการบอกใบ้บอกเฉลยอะไรมาแม้แต่นิดเดียวนะครับรู้อีกทีเนี่ยก็กลายเป็นนายูตะไปแล้วข้อต่อมานะครับข้อ11นะครับนั่นก็คือสัญญาที่ Power เคยทำไว้กับเดนจินะครับที่ว่าในตอนเล่ม11เนาะที่บอกว่าเดนจิข้าจะให้เลือดกับเจ้าเป็นเลือดที่เดนจิเอาไว้สู้กับมาคิมะตอนหลังนั่นแหละนะครับเอาว่าพอเดนจิได้เลือดนั้นไปแล้วเนี่ย Power ก็มีการบอกเดนจิว่าสัญญากับข้านะว่าเจ้าต้องมาตามหาข้าถึงแม้ว่าตอนนั้นปีศาจเลือดจะไม่ใช่ข้าแล้วก็ตามแต่ว่าถ้าเกิดว่าเดนจิสามารถไปสนิทกับปีศาจเลือดตอนนั้นได้เนี่ยก็อาจจะกลายเป็นบัดดี้กันอีกก็ได้นะมันก็จะพูดไว้ประมาณเนี้ยในพาร์ทที่1นะครับ
เราก็เลยจะนึกว่าโอ้ในพาร์ทที่2เนี่ยนอกจากเดนจิจะต้องต่อสู้กับปีศาจหรือว่าอะไรต่างๆนานาที่เข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะต้องไปที่นรกเพื่อตามหาปีศาจเลือดเพื่อขอเป็นเพื่อนกับปีศาจเลือดแน่ๆเลยสรุปไม่มีพูดถึงเลยแบบไม่มีเลยนะมีนิดนึงมีเป็นพูดเป็นประโยคนิดนึงสุดท้ายมันก็เป็นคนละตัวกันไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่คนเดียวกันไม่ใช่เหรออะไรประมาณเนี้ยคือมาพูดในพาร์ท2คือแบบแล้วคือเดนจิมึงไม่ได้พยายามจะตามหา power เลยแม้แต่นิดเดียวในพาร์ทที่2นะก็เข้าใจได้ว่าชีวิตมันก็วุ่นวายพออยู่แล้วไหนจะต้องดูแลนายุตะไหนจะมีเรื่องวุ่นวายที่โรงเรียนไหนจะอะไรนะแต่ว่าการที่เดนจิไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยเดี๋ยวถ้าเมื่อไหร่นะถึงเวลานะฉันจะต้องไปตามหาปีศาจเลือดให้จงได้เลยไม่มีพูดถึงเลยครับเฮ้ยอันนั้น power เลยนะแล้วก็คือไม่ใช่ว่าเดนจิไม่คิดถึง power นะทั้งพาร์ท2มันจะมีการกล่าวถึง power แล้วอาคิอยู่ตลอดอยู่เรื่อยๆแล้วกันนั่นก็แปลว่าเขายังไม่ลืมครอบครัวเขานึกออกไหมไม่มีการกล่าวว่าจะไปตามหาเลยแม้แต่ทีเดียวครับน่าเสียดายนะอย่างน้อยเนี่ยให้ปีศาจเลือดตายในนรกแล้วมาโผล่บนโลกแล้วเดนจิบังเอิญเจอแล้วเดนจิก็ไปผูกมิตรก็ยังดีถูกไหมอันนี้เล่นแบบจะไปนรกไม่ไปจะโผล่บนโลกไหมก็ไม่โผล่ปีศาจเลือดหายไปเลยนะครับมาโผล่อีกทีก็ในจักรวาลใหม่ไปแล้วในโลกเส้นเวลาใหม่ไปแล้วต่อมาครับข้อ12และเป็นข้อสำคัญมากๆของ Chainsaw Man พาร์ทที่2เลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือคำทำนายของนอสตาดามุสที่เขาบอกว่าราชาแห่งความกลัวเนี่ยมันจะมาจุติในเดือนกรกฎาคมปี 1999ซึ่งในเชนซอแมนพาร์ท2เนี่ยเรื่องมันก็เกิดในปี 1999 นั่นแหละยิ่งเวลาผ่านไปมันก็ยิ่งเข้าใกล้คำทำนายของนอสตาดามุสเข้าไปใหญ่โดยคำทำนายของนอสตาดามุสเนี่ยบอกไว้ว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยยุคสมัยของมนุษย์จะจบลงและจะเป็นการเริ่มยุคสมัยของปีศาจนักล่าปีศาจทางการเนี่ยให้นักโทษประหาร30 คนนะทำสัญญากับปีศาจอนาคตเพื่อดูว่าตัวเองเนี่ยจะตายเมื่อไหร่ปรากฏว่านักโทษ23 คนจาก30 คนเนี่ยเขาจะตายในเดือนกรกฎาคมปี 1999 นะครับส่วนอีก7 คนที่เหลือเนี่ยตายไปแล้วเมื่อสัปดาห์นี้เขาว่าอย่างนี้นะแล้วปีศาจที่น่ากลัวขนาดนั้นมันคือปีศาจอะไรกันแน่ล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นเหรอยุคสมัยของปีศาจจะเกิดอะไรขึ้นตอนแรกมันยังไม่บอกนะว่าสรุปแล้วยุคสมัยปีศาจเนี่ยมันคืออะไรนะครับแต่ว่าพอเรื่องดำเนินไปอีกพักหนึ่งเนี่ยก็จะมีการเฉลยนะว่าเจ้าแห่งปีศาจที่จะมาจุติในเดือนกรกฎาคมปี 1999 เนี่ยนั่นก็คือปีศาจในความตายพี่สาวคนโตแห่งสีจันทระอาชานั่นเองและนายุตะยังบอกอีกว่านั่นคือชื่อของปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างที่สุดและมีชื่อที่น่าหวาดกลัวแบบที่สุดนั่นก็จะหมายความว่าปีศาจความตายเนี่ยน่าจะเก่งที่สุดในเรื่องจริงๆครับทีเนี้ยเรื่องราวของเชนซอแมนพาร์ท 2เนี่ยมันก็จะวุ่นวายอย่างไอ้คำทำนายของนอสตาดามุสอยู่นี่แหละความบัดซบของไอ้ฟุจิโมโตะเนี่ยมันเขียนเพราะตอนนั้นหลวมมากนะครับสรุปแล้วคำทำนายของนอสตาดามุสเนี่ยเรารู้เพียงแค่ว่ายุคสมัยของมนุษย์เนี่ยมันจะจบลงเขาบอกว่าวันนั้นวันที่ปีศาจความตายจะจุติขึ้นมาเนี่ยจะมีปีศาจระดับสูงของนรกเนี่ยมันรอรับเต็มไปหมดเลยเขาว่าอย่างนี้นะแม่งแบบดูแบบโคตรสิ้นหวังดูโคตรอลังการใช่ไหมแต่กลายว่าเราไม่เห็นสิ่งนั้นในเนื้อเรื่องเว้ยนี่คือปมที่น่าเสียดายมากๆถามว่าเพราะอะไรใช่ไหมครับเพราะทุกคนรู้ไงว่าคำทำนายเนี่ยมันเป็นจริงทุกคนก็เลยจะพยายามหยุดยั้งคำทำนายนี้ไม่ให้มันเกิดขึ้นนะโดยคนที่พยายามจะหยุดยั้งคำทำนายนี้มากที่สุดเนี่ยไม่ใช่ใครอื่นเลยก็คือเจ้าปีศาจความตายเองนั่นแหละเผื่อตรงนี้ใครงงนะปีศาจความตายเนี่ยมันโผล่มาตั้งแต่ตอนแรกๆของเชนซอแมนพาร์ท 2แล้วโดยใช้ชื่อปลอมว่าเป็นคิกะหรือปีศาจหิวโหยคิกะตัวจริงเนี่ยหรือหิวโหยตัวจริงเนี่ยมันเพิ่งมาโผล่ตอนใกล้จบของเชนซอแมนพาร์ท 2เท่านั้นเองน้องคิกะตัวปลอมของเราเนี่ยมันคือปีศาจความตายตัวจริงที่ชื่อว่าชีจังนะครับแล้วชีจังเนี่ยมันไม่ได้แข็งแกร่งเลยอย่างที่พวกเราคาดการเอาไว้นะครับจริงๆมันเก่งมากนะแต่มันอ่อนแอลงไปเยอะมากๆแล้วนะครับเราเห็นเลยว่าความแข็งแกร่งของชีจังเนี่ยนั่นก็คือการที่สามารถเอาปีศาจที่คิดว่าตัวเองอ่อนกว่าตัวเองเนี่ยมันทำเป็นตุ๊กตาได้ใช่ไหมครับก็จะมีทั้งปีศาจระดับปฐมกาลอย่างปีศาจล่วงหล่นปีศาจกิโยตินหรือว่าอะไรพวกนี้เอามาทำเป็นลูกน้องได้หมดเลยแต่ที่ปีศาจความตายมันอ่อนแอลงมากขนาดนี้เป็นเพราะปีศาจความตายมันอยากจะมีชีวิตอยู่นั่นเองโดยการยึดติดกับชีวิตอยากจะสนุกกับชีวิตประจำวันในโรงเรียนอยากจะสนุกกับการทำกิจกรรมที่โรงเรียนมันก็เลยอ่อนแอลงถ้าเกิดว่าอารยธรรมของมนุษย์มันล่มสลายไปเนี่ยมันก็จะไม่มีโรงเรียนให้ไปมันก็จะไม่มีกิจกรรมชมรมให้ทำนะเพราะฉะนั้นตัวปีศาจความตายมันก็เลยพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะหยุดยั้งไม่ให้พลังตัวเองเนี่ยมันระเบิดขึ้นในเดือน7นั่นเองอันนี้ก็คือ
พล็อตคร่าวๆของพาร์ท 2 เชนซอแมนเลยก็ว่าได้มันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่ได้เห็นตอนที่ปีศาจความตายจุติอย่างจริงจังและทำให้เราไม่ได้เห็นปีศาจระดับสูงที่จะมารับปีศาจความตายหรือรวมไปถึงคำทำนายของนอสตานามุสเราก็เลยไม่ได้เห็นสิ่งเหล่านี้เลยก็เลยเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะอุตส่าห์ปูเรื่องนี้มาใหญ่โตอะไรเงี้ยถ้าเป็นเรื่องอื่นเขาคงประมาณว่าพยายามจะหยุดยั้งคำทำนายนี้แต่สุดท้ายหยุดยั้งไม่ได้คำทำนายเกิดอยู่ดีอะไรเงี้ยนึกออกไหมแต่พอเป็นเชนซอแมนมันดันเกิดเรื่องที่วุ่นวายยิ่งกว่าการกำเนิดของปีศาจความตายซะอีกนั่นก็คือการคืนชีพของปีศาจสงครามอันนี้เดี๋ยวยาวไว้ผมทำคลิปแยกให้เดี๋ยวว่าเป้าหมายแท้จริงของปีศาจความตายคืออะไรกันแน่เอาเป็นว่าคำทำนายของนอสตาดามุสเนี่ยที่เราอุตส่าห์เก่งรองไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องพาร์ท 2เนี่ยสรุปแล้วมันไม่เกิดขึ้นครับเพราะมีตัวแปรหลากหลายตัวทำให้คำทำนายนี้มันไม่เกิดขึ้นนั่นเองแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เกิดขึ้นแล้วเรื่องมันจะดีขึ้นนะไม่ครับเรื่องแย่ลงกว่าเดิมข้อ 13ครับเชนซอแมนตัวปลอมที่เป็นผู้หญิงที่มาช่วยเหลืออาซากับเดนจิที่อยู่ในนรกตอนที่โดนปีศาจล่วงหล่นเนี่ยกลืนกินเข้าไปเนี่ยมันคือใครกันแน่คืออย่างนี้ผมอ่านที่มันเป็นแปลเนี่ยนะครับเขาใช้คำว่าเชนซอแมนคะอะไรประมาณเนี้ยคือประมาณว่าเชนซอแมนตัวปลอมคนเนี้ยเป็นผู้หญิงเว้ยก็คือมาช่วยเหลือเดนจิแล้วก็อาซาโดยการแบบเอาหัวเลื่อยเนี่ยโจมตีไปที่ตัวปีศาจล่วงหล่นก็เลยทำให้พวกเดนจิกับอาซาหนีกันออกมาได้แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่เห็นเชนซอแมนตัวปลอมคนนี้อีกเลยเราเข้าใจว่าเชนซอแมนตัวปลอมเนี่ยมันมีตัวเดียวใช่ไหมในตอนแรกนะครับก็คือเชนซอแมนตัวปลอมที่มาฆ่าตัวของเพื่อนอาซาแล้วก็เชนซอแมนที่มาสู้กับเดนจิในตอนท้ายใช่ไหมครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะสยามแปลผิดหรือเปล่านะไอ้เจ้าเชนซอแมนตัวปลอมคนเนี้ยที่อยู่ในนรกเนี่ยมันโผล่มาได้ยังไงวะเข้าใจคำถามที่ผมจะสื่อใช่ไหมแล้วแน่นอนครับไม่มีคำตอบต่อมาครับข้อ 14คิชิเบะและโคเบนิหายไปไหนในเชนซอแมนพาร์ทที่ 2ครับโคเบนิเนี่ยไม่แปลกใจเธออาจจะลาออกแล้วก็หนีไปในเซฟเฮาส์เซฟโซนอะไรของเธอที่ตัวคิชิเบะจัดไว้ให้ก็ได้สำหรับตัวคิชิเบะล่ะเป็นผู้ใหญ่ในองค์กรอ่ะหายไปไหนทำไมนักล่าของทางการถึงมีแต่วัยรุ่นในพาร์ทที่ 2นะครับอย่างโยชิดะพ่อหนุ่มเท็ดดีหรือมิฟุเนะที่เป็นนางร่านใช่ไหม ทำสัญญาปีศาจกรรมโลกทำไมถึงเป็น2คนนี้ล่ะที่เป็นตัวหลักในพาร์ท 2แปลกมากที่ไม่มีการพูดถึงคิชิเบะเลยแม้ว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะใหญ่กว่าภาค 1หลาย10หลายร้อยเท่าพาร์ท 1เนี่ยถึงแม้ว่ามาคิมะมันจะควบคุมเชนซอแมนก็จริงอะนะแต่ก็เป็นเรื่องที่เกิดแค่ญี่ปุ่นหรือเปล่าทุกคนนะครับแต่ในพาร์ท 2เนี่ยโอ้โหเรื่องราวมันใหญ่โตมากตั้งแต่ปีศาจล่วงหล่นแล้วนะครับมันล่วงหล่นกันทั้งโลกนะมันไม่ได้ล่วงหล่นกันแค่ที่ญี่ปุ่นนะครับแต่ถึงกระนั้นเนี่ยก็ไม่มีวิแววของคิชิเบะจะปรากฏตัวออกมาแม้แต่น้อยซึ่งสำหรับผมแปลกชิบหายเลยว่ะเรื่องใหญ่ขนาดเนี้ยผู้ใหญ่ในองค์กรระดับคิชิเบะต้องมีบทบาทบ้างๆถูกไหมแต่กลับไม่มีเลยฮะข้อ 15เรเซ่หายไปไหนก็คือไฮบริดหรืออาวุธเนี่ยมันโผล่มาในพาร์ท 2เกือบทุกคนเลยครับแล้วเกือบทุกคนเนี่ยเขาก็จะมีสังกัดอยู่นะไม่ว่าจะเป็นสังกัดของนักล่าปีศาจทางการหรือสังกัดของลัทธิเชนซอแมนก็ตามแต่ทำไมตัวของเรเซ่ถึงไม่มีบทบาทเลยแม้แต่น้อยครับมันแปลกมากนะเพราะอย่างที่เรารู้แหละเรเซ่ก็อยู่ในการต่อสู้กับเชนซอแมนพาร์ทจบจะบอกว่าคืนโซเวียตไปแล้วผมว่ามันก็แปลกว่ะผมว่าไม่น่าใช่นะครับจะบอกว่าเรเซ่หลบหนีไปเหรอหรืออะไรเงี้ยก็ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ควรจะบอกหน่อยนะครับแต่นั่นแหละไม่มีพูดถึงเลยอาจจะมีพูดถึงเป็นชื่อแต่ไม่มีพูดถึงเป็นตัวเป็นตนอีกแล้วไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันอาจารย์แม่งกวนตีแหละข้อ 16นะครับโยชิดะฮิโรฟุมิทำสัญญาอะไรกับหมึกกันแน่ข้อนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมงงมากนะครับเพราะโยชิดะฮิโรฟุมิเนี่ยมันเป็นคนที่ใช้งานปีศาจได้คุ้มมากๆนะครับหมึกเนี่ยให้ทำอะไรก็ได้แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าข้อสัญญาที่2นี้ทำเอาไว้ด้วยกันน่ะมันคืออะไรอย่างจิ้งจอกเนี่ยมันก็จะแบบชอบกินผิวหนังใช่ไหมต้องเฉือนผิวหนังให้กินหรือว่าทุกครั้งที่ใช้งานก็ต้องแบบเอาผมให้มันกินอะไรเงี้ยแบบอาคินึกออกไหมหรือดาบของอาคิถ้าจิ้มโดน4ครั้งจะมีปีศาจต้องสาบมาฆ่าศัตรูทันทีอย่างเงี้ยนึกออกไหมการทำสัญญาปีศาจอ่ะมันมีค่าใช้จ่ายที่ต้องแลกอ่ะนึกออกไหมครับอย่างรุ่นพี่ฮิเมโนะเงี้ยแลกตาขวากับการที่ใช้มือขวาของโกดได้แค่ข้างเดียวนึกออกปะข้างเดียวนะแล้วโกดแม่งมีมือเป็น100ข้างแต่ใช้ได้แค่ข้างเดียวแลกตาเลยนะแต่โยชิดะครบสมบูรณ์หล่อเท่เทสดีแถมสามารถใช้หมึกได้แบบโคตรมีประสิทธิภาพนะครับ
หนวดหมึกเป็น10หนวดเป็น100หนวดแม่งใช้ได้หมดใช้ได้แม้กระทั่งปล่อยหมึกเพื่อพรางสถานการณ์รอบข้างได้คือมึงใช้ได้แบบแขนขาตัวเองเลยอะอย่างเป็นพลังของตัวเองนึกออกปะซึ่งมันเวอร์มากการที่แบบปีศาจมันยอมทำให้เราขนาดเนี้ยมันต้องเป็นสัญญาที่ใหญ่มากๆอย่างเช่นอะไรอะมันต้องเป็นการแลกสัญญาแบบไหนวะถึงจะคุ้มค่ากับการที่ใช้พลังของปีศาจหมึกได้เกือบ100%ขนาดเนี้ยแต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้รู้เนาะเพราะโยชิดะตุยจับมือเดนจิแล้วก็ระเบิดตุยไปเลยเรียบร้อยนะเป็นตัวจุดชนวนให้เชนซอว์แมนร่างโปจิตะคืนชีพกลับมานั่นเองบทของเขาก็มีอยู่แค่นั้นในพาร์ท 2เศร้ามากข้อ 17 เชนซอว์แมนคือปีศาจอะไรกันแน่บาร์มเนี่ยเคยพูดไว้ว่าจริงๆแล้วเชนซอว์แมนเนี่ยนะครับอาจจะมีความสามารถมากกว่าเลื่อยต้นไม้ก็ได้นะแต่เป็นเพราะเชนซอว์แมนกินมันเข้าไปต่างหากมันก็เลยเหลือแค่ความสามารถในการใช้เลื่อยยนต์เนี่ยเลื่อยต้นไม้ครับแปลว่าเชนซอว์แมนอาจจะเป็นปีศาจอย่างอื่นก็ได้ที่มีความสามารถหลากหลายมากๆอันนี้ถ้าตามทฤษฎีของบาร์มนะอาจจะเพราะเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เชนซอว์แมนเนี่ยกินชื่อเหล่านั้นไปจนสุดท้ายความสามารถของตัวเองเนี่ยเหลือแค่เลื่อยไม้ก็เลยชื่อเชนซอว์แมนแบบนี้เหรอหรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงนะในทฤษฎีต่างประเทศรวมถึงคนไทยเองเนี่ยก็มีหลายทฤษฎีมากๆที่บอกว่าโปจิตะเนี่ยไม่ใช่ปีศาจเลื่อยยนต์แต่เป็นปีศาจอย่างอื่นต่างหากที่ปลอมเป็นเลื่อยยนต์อะไรแบบเนี้ยก็ไม่มีคำตอบของเรื่องนี้อยู่ดีและที่ผมสงสัยนะว่าทำไมเชนซอว์แมนถึงเป็นเชนซอว์แมนทำไมถึงไม่เป็นเชนซอว์เดวิลเหมือนปีศาจตนอื่นเข้าใจไหมกันเดวิลบอมเดวิลอะไรเงี้ยนึกออกปะแต่ทำไมเชนซอว์แมนถึงกลายเป็นเชนซอว์แมนวะ อันนี้ก็สงสัยนะครับแล้วใครตั้งให้ไม่มีคำตอบครับข้อที่ 18 กันแล้วนะครับโยรุเคยบอกไปว่าเธอเนี่ยถูกเชนซอว์แมนกินพรรคพวกเข้าไปนะครับก็เลยอยากที่จะสู้กับเชนซอว์แมนเพื่อนำพรรคพวกกลับมาแต่เรื่องราวเนี่ยแทบไม่เคยพูดถึงพรรคพวกที่ถูกกินเข้าไปเลยครับว่าพรรคพวกนั้นมีชื่อว่าอะไรคือมันจะเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงในเล่ม15-16เนี่ยผมจำไม่แม่นแล้วเอาเป็นว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการที่ตอนนั้นเนี่ยพลังของโยรุเนี่ยกลับมาแล้วก็คือเกิดสงครามใหญ่ขึ้นเกิดอะไรมากขึ้นทำให้พลังของโยรุเนี่ยแข็งแกร่งมากๆแข็งแกร่งมากจนถึงขนาดที่ว่าไม่จำเป็นที่ต้องจับของสิ่งนั้นด้วยตัวเองแล้วก็ไม่จำเป็นต้องพูดถึงของสิ่งนั้นก็สามารถแปลงของสิ่งนั้นกลายเป็นอาวุธได้แล้วแบบแปลงจากระยะไกลได้เลยอะไรแบบเนี้ยอาสาเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้โยรุเนี่ยพลังเธอเนี่ยน่าจะมากพอน่าจะเก่งกว่าเชนซอว์แมนแล้วมั้งทำไมเธอถึงยังยึดติดกับเชนซอว์แมนอยู่ล่ะนะครับโยรุก็เลยบอกว่าก็เพราะว่าในศึกครั้งที่แล้วเนี่ยเชนซอว์แมนได้กินพรรคพวกของเธอไปเธอต้องการจะสู้เชนซอว์แมนเพื่อให้เชนซอว์แมนคายพรรคพวกของเธอออกมาซึ่งผมก็เดาว่าไม่น่าจะใช่ปีศาจปืนกับรถถังเพราะปืนกับรถถังเนี่ยมันโดนขังเอาไว้มันไม่ได้โดนกินแต่กลับกลายว่าพรรคพวกที่โยรุบอกว่าโดนกินเข้าไปเนี่ยมันกลับไม่มีพูดถึงอีกเลยตลอดทั้งเรื่องนะครับกลับกลายว่าเหตุผลที่โยรุอยากที่จะชนะเชนซอว์แมนเนี่ยในตอนหลังๆเนี่ยกลับกลายว่าเป็นเพราะอยากจะเอาเชนซอว์แมนมาทำเป็นอาวุธของเธอเฉยๆและไอ้พรรคพวกที่เคยบอกอาสาไว้ว่าโดนเชนซอว์แมนกินไปนั่นคืออะไรอยากให้ใครออกมาคืออะไรนะมีพูดถึงแค่แบบนิดเดียวตอนอาบน้ำก็เลยแบบสรุปแล้วมันกินอะไรเข้าไปวะพรรคพวกงงอยากรู้แต่ก็นั่นแหละครับไม่มีพูดถึงแล้วต่อมาครับข้อ 19 กันแล้วสรุปแล้วปีศาจไฟต้องการอะไรจากเชนซอว์แมนกันแน่นะครับปีศาจไฟเนี่ยนับว่าเป็นอีกปีศาจหนึ่งเลยนะที่เป็นคอหลักของพาร์ทที่2เลยก็ว่าได้นะครับเพราะปีศาจไฟเนี่ยมันปลอมตัวเป็นปีศาจในความยุติธรรมมาตลอดทั้งเรื่องทั้งพาร์ท 2เลยแล้วก็คอยมอบความปรารถนาของคนที่ต้องการความยุติธรรมเหล่านั้นให้มนุษย์ทำให้มนุษย์เหล่านั้นสามารถแปลงร่างเป็นปีศาจตามที่ใจตัวเองปรารถนาได้ซึ่งทุกคนก็จะบอกเหมือนกันว่าฉันได้รับพลังจากปีศาจในความยุติธรรมฉันทำสัญญากับปีศาจยุติธรรมมาอะไรเงี้ยซึ่งในภายหลังก็จะมีการเฉลยว่าปีศาจในความยุติธรรมตัวจริงเนี่ยตายหาไปแล้วแต่ปีศาจที่ทุกคนทำสัญญามันคือปีศาจไฟต่างหากนะครับรวมถึงไอ้พวกลัทธิเชนซอว์แมนที่มีเลื่อยโผล่มาที่หน้านั่นก็คืออิทธิพลของปีศาจไฟเช่นเดียวกันแล้วเรื่องก็จะเฉลยว่าปีศาจไฟเนี่ยเคยบาดเจ็บมาก่อนอารมณ์เหมือนโปจิตะเคยสู้แล้วบาดเจ็บมาก่อนแล้วมีคนเก็บไปเลี้ยงเหมือนโปจิตะเดนจิเลยแล้วคนที่เก็บปีศาจไฟไปเลี้ยงเนี่ยมันเป็นฝาแฝดกันนะแล้วฝาแฝดคู่เนี้ยมันรักเชนซอว์แมนมากมันรักในความยุติธรรมของเชนซอว์แมนมากนะครับมันก็พูดอย่างเงี้ยเล่าเรื่องเกี่ยวเชนซอว์แมนให้ปีศาจไฟฟังปีศาจไฟมันก็เลยเริ่มอินกับความยุติธรรมมันก็เลยแปลงร่างเป็นปีศาจแห่งความยุติธรรมแล้วก็ให้คนอื่นทำสัญญานู่นนี่นั่นจนวันนึงเนี่ยแฝดผู้น้องมันถูกปีศาจแมลงสาบจับตัวไป
นะครับแล้วให้เป็นช้อยให้เชนซอแมนเลือกว่าระหว่างแฝดผู้น้องคนเนี้ยกับยายแก่ที่อยู่ในรถเนี่ยมึงจะช่วยใครแล้วตอนนั้นเดนจิมันไม่ช่วยใครเลยมันปล่อยตายหมดแล้วไปช่วยแมวจำได้ไหมในตอนแรกๆของพาร์ท 2เลยนั่นแหละทำให้แฝดผู้น้องตายนะครับและคงจะเป็นตอนนั้นเองที่แฝดผู้พี่เนี่ยโกรธแค้นเชนซอแมนเป็นอย่างมากนะที่ไม่ยอมช่วยเหลือน้องมันที่เป็นแฟนคลับของเชนซอแมนมันก็เลยทำให้แฝดผู้พี่เนี่ยกลายเป็นเชนซอแมนตัวปลอมนั่นเองแล้วกระนั้นเนี่ยปีศาจไฟก็บอกเดนจิว่ากูจะให้มึงเลือกทางเลือกใหม่อีกครั้งหนึ่งคราวนี้เนี่ยหวังว่ามึงจะเลือกถูกนะแล้วหลังจากนั้นปีศาจไฟก็จากไป แล้วก็จบเรื่องแล้วก็ไม่มีพูดถึงปีศาจไฟอีกเลย แล้วก็ปล่อยทิ้งเราเกาหัวเดนจิก็เกาหัวให้กูเลือกอะไรให้ถูกต้องว่าคราวนี้1 จาก 2ตัวเลือกมึงต้องเลือกให้ถูกต้องนะอารมณ์เหมือนกับจะบอกว่าปีศาจสงครามกับปีศาจความตายคราวนี้มึงต้องเลือกให้ถูกนะว่ามึงจะอยู่ฝั่งใครประมาณเนี้ยแต่สรุปแล้วแต่ตอนท้ายเนี่ยมันไม่ได้มีฝั่งใครเป็นฝั่งใครเลยครับมันสู้กันมั่วซั่วไปหมดแล้วก็เกิดการรีเซ็ตสรุปแล้วปีศาจไฟมาทำที่อะไรแน่นั่นแหละคือคำถามผมจะมาช่วยสู้ไหมก็ไม่จะมาขัดขวางไหมก็ไม่อีกงง ครับผมแค่นั้นแหละมาครับข้อสุดท้ายครับแผนการดั้งเดิมของปีศาจความตายคืออะไรกันแน่ตัวนี้ผมเกริ่นไปแล้วใช่ไหมก่อนหน้านี้นะครับว่าปีศาจความตายเนี่ยเขาพยายามที่จะมีชีวิตอยู่ให้ได้นานที่สุดนะเพราะว่าอยากจะทำกิจกรรมโรงเรียนถูกไหมแล้วก็เขารู้ดีว่าคำทำนายนอตตาดามุสในเดือน 7เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะอารยธรรมของมนุษย์จะล่มสลายและจะเกิดยุคสมัยของปีศาจขึ้นมาเธอก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเธออยากให้ยุคสมัยของมนุษย์อยู่ต่อไปเธอก็เลยนึกแผนการขึ้นมาเป็นแผนการที่เหี้ยมากอะไรก็ไม่รู้นะครับสร้างลัทธิเชนซอแมนขึ้นมานะครับเพื่อทำให้มนุษย์เนี่ยแบ่งเป็น2ฝ่ายระหว่างฝั่งที่สนับสนุนเชนซอแมนและฝั่งที่เกลียดชังเชนซอแมนให้มาตีกันนะครับพอตีกันเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดความขัดแย้งพอเกิดความขัดแย้งมันก็จะกลายเป็นสงครามนะครับเสร็จแล้วทีนี้เธอก็จะคุกมันให้เข้มข้นยิ่งขึ้นโดยการให้สมาชิกของลัทธิเชนซอแมนเนี่ยจดทะเบียนสมรสที่ประเทศจีนกับประเทศอื่นๆในเครือที่มีลัทธิเชนซอแมนเกิดขึ้นมันก็จะกลายเป็นว่าชื่อของพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยจะถูกปีศาจไฟนะครับนำไปใช้และทำให้คนที่จดทะเบียนสมรสเนี่ยกลายเป็นสาวกของลัทธิเชนซอแมนโดยสมบูรณ์ก็คือจะมีเลือดยนต์ผ่ามาจากหัวและการที่มีเลือดยนต์ผ่ามาจากหัวเนี่ยนะครับทำให้คนเหล่านั้นควบคุมตัวเองไม่ได้และโจมตีคนอื่นๆแบบเละเทะทำอย่างนี้ไปเพราะอะไรเพราะจะเพิ่มความกลัวให้กับเชนซอแมนและจะเพิ่มความกลัวให้กับสงครามไปพร้อมๆกันเพื่อที่จะให้เชนซอแมนและปีศาจสงครามแข็งแกร่งมากพอที่จะสู้กับปีศาจแห่งความตายซึ่งเรื่องราวมันก็เหมือนจะเมคเซนส์ใช่ไหมตอนแรกเพราะว่าเราจะเข้าใจว่าปีศาจความตายตอนนั้นยังเป็นปีศาจความหิวโหยอยู่นึกออกปะแต่พอตอนหลังแม่งมาเฉลยว่าปีศาจของความหิวโหยเป็นอีกตัวหนึ่งและตัวที่เป็นต้นเรื่องที่เป็นคนสร้างลัทธิเชนซอแมนมาเนี่ยคือปีศาจความตายตั้งแต่ต้นพล็อตแม่งเลยแบบเหมือนอีลุงตุงนังกันเองนึกออกปะเอ้ามึงจะสร้างเชนซอแมนให้แข็งแกร่งขึ้นมึงสร้างปีศาจสงครามให้แข็งแกร่งขึ้นเพื่อมาฆ่ามึงเหรอเริ่มงงแล้วมีการบอกตอนหลังนะว่าชีจังบอกว่าถ้าเกิดว่าความตายโดนกินเข้าไปโลกนี้จะถึงจุดจบเพราะว่าคนจะตายไม่ได้แล้วสงครามก็จะเกิดขึ้นตลอดกาลทำให้ปีศาจสงครามเก่งมากๆเนี่ยหรอไม่มีใครล้มได้แต่คนที่ต้นเรื่องทำให้ปีศาจสงครามเก่งขึ้นก็คือชีจังที่เป็นปีศาจความตาย เข้าใจปะแต่อย่างนี้เหมือนชีจังเขาจะมีแผนการของเขาอยู่เธอจะให้ปีศาจสงครามแข็งแกร่งขึ้นถึงจุดหนึ่งแล้วถ้าตามแผนเดิมของเธอมันน่าจะดีขึ้นกว่านี้คือหลายๆอย่างมันน่าจะคลี่คลายดีกว่านี้แต่นั่นแหละคือคำถามผมแผนการดั้งเดิมของปีศาจความตายที่จะทำให้ปีศาจสงครามหรือว่าโยรุแข็งแกร่งขึ้นมันคือแผนการอะไรกันแน่ที่จะทำให้โลกไม่วุ่นวายขนาดนี้แต่เพราะในตอนหลังเนี่ยมันเกิดการผิดแผนเกิดขึ้นเพราะว่าฝั่งโซเวียตได้สร้างนิวเคลียร์ขึ้นมาถล่มอเมริกาบ้างในตอนนั้นนะครับทำให้คนกลัวสงครามมากยิ่งขึ้นในตอนหลังมันก็เลยส่งผลให้ตัวของปีศาจสงครามหรือว่าโยรุมันแข็งแกร่งไปเกินกว่าที่ตัวของชีจังหรือปีศาจแห่งความตายคาดหวังเอาไว้ทำให้ปีศาจความตายพ่ายแพ้ตอบตัวปีศาจสงครามแบบง่ายดายมากๆคุณฟังผมแล้วคุณงงไหมถ้าคุณงงคุณทำถูกแล้วเพราะผมก็งงอยู่ว่าสรุปแล้วชีจังมันจะสร้างเชนซอแมนกับปีศาจสงครามให้เก่งขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อให้มาฆ่าตัวมันเองแต่พอถึงจุดนั้นจริงมันก็บอกว่า
อุ๊ยผิดแผนฉันไม่ได้อยากให้ปีศาจสงครามมาฆ่าฉันในตอนหลังอุ๊ยผิดแผนเพราะนิวเคลียร์ลงทุกคนก็เลยกลัวสงครามมากกว่าที่คิดปีศาจสงครามก็เลยเก่งกว่าที่คิดแล้วถ้าเกิดปีศาจสงครามไม่เก่งขนาดเนี้ยมึงวางแผนยังไงวะสู้กันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหรือยังไง ไม่เข้าใจไม่เข้าใจจริงๆนะครับเพราะว่าเอาตามตรงเลยนะไม่ว่ายังไงอ่ะไม่ว่าใครจะชนะโลกก็จะล่มสลายอยู่ดีจริงๆนะครับเพราะในตอนหลังเนี่ยก็จะมีการบอกว่าถ้าปีศาจความตายชนะก็จะตามคำทำนายของเดือน7ถูกไหมน้องตาละมดเดือน7ที่ว่าพลังของปีศาจความตายจะตื่นขึ้นและทำให้มนุษย์ตายหาหมดแต่ถ้าเกิดสงครามชนะโลกก็ล่มสลายเหมือนกันเพราะคนตายไม่ได้แล้วคนก็จะวนเวียนในสงครามไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่างที่เราเห็นกันจริงๆในตอนท้ายว่าถ้าเกิดไม่มีความตายเกิดขึ้นแม่งก็จะมีแมลงมีอะไรต่างๆนานาที่มันมีแต่เกิดแต่ไม่มีตายอ่ะแม่งถล่มโลกแบบเละเทะไปหมดสุดท้ายโลกก็จะพังอยู่ดีคือไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าใครจะชนะอย่างก็ตามโลกแม่งพังอยู่แล้วแต่ความหมายผมก็คือแล้วแผนการดั้งเดิมที่ชีจังหรือปีศาจความตายมันต้องการที่จะกอบกู้โลกด้วยแนวทางของตัวเองเนี่ยมันคือแผนการอะไรวะมันมีแต่บอกว่าผิดแผนแล้วแต่เราไม่เคยรู้เลยว่าแผนการดั้งเดิมของมันอ่ะคืออะไรและนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมพอจะคิดออกในปมปริศนาที่ยังไม่มีการเฉลยและก็คงไม่เฉลยอีกแล้วในเชนซอว์แบนนั่นเองทุกคนเห็นตรงกับผมไหมหรือเห็นต่างจากผมยังไงหรือมีข้ออะไรอีกที่สามารถคิดได้มากกว่านี้บอกกันได้นะครับจริงๆมันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้แต่ผมคิดออกแค่20ข้อจริงๆกินเวลาไปนานมากๆแล้วนะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะครับมีหลายคนขอคอนเทนต์นี้มามากซึ่งผมเองก็จัดให้แล้วตามคำขอเลยนะเพราะว่าผมเองก็สนใจคอนเทนต์นี้อยู่มากๆเหมือนกันมันมีอะไรอีกอย่างวะนะหลายๆอย่างเลยนะครับทั้งเรื่องที่สำคัญทั้งเรื่องที่แบบปล่อยไปก็ได้ถึงแม้ผมจะรู้อยู่แล้วว่ามันจบห่วยใช่ปะแต่พอผมได้ย้อนกลับไปอ่านพาร์ท1ใหม่อ่ะแม่งก็ยังสนุกเหมือนเดิมเว้ยจริงๆแบบสนุกมากด้วยพาร์ท2ตอนครึ่งแรกก็ยังสนุกมากแบบอ่านไปยิ้มไปตลกมากสนุกมากจะมีแค่ครึ่งหลังนี่แหละที่ผมรู้สึกว่าเละๆไปหน่อยแม้ว่ามันจะจบได้เจ็บใจผมเหลือเกินอ่ะแต่ผมก็ยังรักเชนซอว์แมนอยู่ดีรอบล็อกพาร์ท2นะรอบล็อกพาร์ท2เลยจะซื้อเก็บโอเคสำหรับวันนี้ก็คงมีประมาณนี้นะครับถ้าเกิดวันนี้ผมให้ข้อมูลตัวไหนผิดไปยังไงก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับคุณสามารถแก้ความเข้าใจผิดให้ผมได้นะครับที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเบนจากอันแคนดี้บอยขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ